My vacation story.เรานำมานะคะก็คือมีน้ำอัดลมแล้วก็มีน้ำแข็งอันนี้เราก็เอาช็อกโกแลตมานะคะแล้วก็มีผลไม้ต่างๆนะคะมีองุ่นแล้วก็มีพวกขนมปังนะคะแล้วก็มีขนมเล็กๆน้อยๆสำหรับเผื่อหิว